Have you ever felt? Are you listening? Damn. Yeah. Yeah. สวัสดีครับ สวัสดีครับผมไม่ได้บินนานเลยเนี่ยเดี๋ยววันนี้ลองมาทำคลิปบินหน่อยแต่ลำฟรีสไตล์พังเอาลำที่เซตเป็นเลสซิ่งลองบินฟรีสไตล์กันดีกว่า X54 ดูดิใส่โกโปรแม่งหนักไปเปล่าวะดูดิมาลองบินดูนะน่าจะได้อยู่นะได้เปล่าวะผมว่าน่าจะพอได้อยู่เฮียอย่าหายนะมึงขี้เกียจเอาไก่มาเส้นแล้วนะ Have you ever felt? Are you listening? ดูสิ Damn. มาที่โกโปรนะครับอย่าหายเว้ยเกียจหา